ยังไม่สูงสุดเลยหนูสูงสุดคืออันนู้นอันนั้นสูงกว่าเราอีก คนละเขาคนละลูกค่ะ นี่สูงสุดของเขาลูกนี้ อันนี้ฝั่งพัทยาสวยมาก ส่วนทางนี้ฝั่งเกาะเสม็ด ถาด อ๋อเกาะเสม็ด อันนี้คือวิว360เหมือนกันนะ ใช่ไหม